หากคุณมีสุดยอดเครื่องบินรบอยู่ในการควบคุมมากถึง 7 รุ่น คุณจะใช้งานมันยังไงบ้าง สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพาคุณบินข้ามเส้นศูนย์สูตรไปสำรวจกองทัพอากาศที่ได้ชื่อว่ามีความหลากหลายที่สุดในโลก นั่นคือกองทัพอากาศอินโดนีเซียหรือ TNI-AU ด้วยภูมิประเทศที่เป็นหมู่เกาะกว่า 17,000 เกาะและประวัติศาสตร์ที่เคยถูกมหาอำนาจคว่ำบาตรทำให้พวกเขาต้องสะสมเขี้ยวเล็บจากทั่วทุกมุมโลกมารวมไว้ในที่เดียวทั้งจากอเมริการัสเซียฝรั่งเศสเกาหลีใต้และล่าสุดคือตุรกีมาดูกันครับว่าเครื่องบินรุ่นไหนคือตัวตึงรุ่นไหนคือกระดูกสันหลังและรุ่นไหนคืออนาคตที่น่าจับตามองจัดอันดับ 7 สุดยอดเครื่องบินรบของอินโดนีเซียเรียงตามศักยภาพและความสำคัญทางยุทธศาสตร์จากปัจจุบันสู่อนาคตถ้าพร้อมแล้วรัดเข็มขัดให้แน่นแล้วออกไปบินกันเลยอันดับที่ 7 นักล่ารุ่นเล็ก KIT-50I Golden Eagle เกาหลีใต้เริ่มกันที่อันดับ 7 ครับหลายคนมองว่านี่คือเครื่องบินฝึกแต่สำหรับอินโดนีเซีย T-50I คือ Light Attack Fighter ที่พร้อมรบเต็มตัวพัฒนาโดย KI ร่วมกับ Lockheed Martin ใช้เครื่องยนต์ GE F404 ตัวเดียวกับ F/A-18 รุ่นแรกทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 1.5 Mach ซึ่งถือว่าจี๊ดจ๊าดมากคุณสมบัติเด่นอินโดนีเซียติดตั้งเรดาร์และเดินสายไฟให้รองรับอาวุธจริงทั้งปืนใหญ่อากาศ 20 มิลลิเมตรและระเบิดนำวิถีบทบาทภารกิจหลักคือ LIFT ฝึกนักบินขับไล่ขั้นต้นแต่ภารกิจรองที่สำคัญคือ CAS หรือการโจมตีสนับสนุนภาคพื้นดินเพื่อปราบปรามผู้ก่อการร้ายตามเกาะต่างๆซึ่งคุ้มค่ากว่าการเอาเครื่องใหญ่ไปบินครับอันดับที่ 6 เพชฌฆาตหมาป่าเดียวดายสุโคยซู 27 SK SKM รัสเซียอันดับที่ 6 ขยับมาที่รุ่นใหญ่ตระกูลแฟลงเกอร์แต่เป็นรุ่นซู 27 ครับต้องแยกให้ออกนะครับเพราะรุ่นนี้คือ Pure Air Superiority หรือเครื่องบินขับไล่ครองอากาศแท้ๆเป็นเครื่องบินที่นั่งเดี่ยว Single Seat ที่เน้นความคล่องตัวสูงสุดพกถังน้ำมันภายในขนาดใหญ่บินไกลและน่านคุณสมบัติเด่นจุดเด่นของซู 27 คือความดิบครับไม่มีระบบ Ground Attack ซับซ้อนเหมือนรุ่นน้องแต่มันถูกออกแบบมาเพื่อ Dogfight และ Interceptor สกัดกั้นโดยเฉพาะบทบาทภารกิจหน้าที่ของมันคือยามเฝ้าประตูครับบินขึ้นเร็วเข้าปะทะข้าศึกทางอากาศและเคลียร์น่านฟ้าให้เครื่องบินลำอื่นทำงานต่อให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์จะเก่ากว่าเพื่อนแต่นักบินยอมรับว่าในการรบระยะประชิดซู 27 คือปีศาจครับอันดับที่ 5 มันสมองแห่งกองทัพ F-16CD Block 52ID สหรัฐอันดับที่ 5 แม้พลังกายจะเป็นรองสุโคยแต่สมองของมันคือที่ 1 นั่นคือ F-16 Block 52ID โครงการ Peace Bimasena 2 ที่นำเครื่อง Block 25 เก่ามาชุบชีวิตใหม่เปลี่ยนโครงสร้างปีก Landing Gear และระบบ Avionics ใหม่หมดคุณสมบัติเด่นไฮไลท์คือเรดาร์ ANAPG 68 V9 ที่สามารถทำแผนที่ภาคพื้นดินความละเอียดสูง SAR ได้และการเชื่อมต่อ Link 16 ที่ทำให้มันคุยกับเรือรบและศูนย์บัญชาการได้แบบเรียลไทม์บทบาทภารกิจนี่คือเครื่องบินพหุบทบาท Multi Role อย่างแท้จริงภารกิจคือการโจมตีด้วยอาวุธแม่นยำสูง Precision Strike ใช้กระเป๋าสไนเปอร์ชี้เป้าทิ้งระเบิดใส่หน้าต่างตึกหรือยิงจรวดแมเวริกถล่มถังในขณะที่ซู 27 คอยกันเครื่องบินฆ่าศึกให้อันดับที่ 4 อสูรกายเจ้าเวหาสุคอย SU-30 MK MK2 รัสเซียมาถึงอันดับ 4 รุ่นพี่ที่โหดกว่า SU-27 นั่นคือ SU-30 MK2 สิ่งที่เพิ่มมาคือที่นั่งที่ 2 สำหรับนายทหารระบบอาวุธ WSO และระบบ Avionics ที่ทันสมัยขึ้นเพื่อรองรับภารกิจโจมตีคุณสมบัติเด่นความแตกต่างจาก SU-27 คือรุ่นนี้ยิงจรวดนำวิถีอากาศสู่พื้นได้โหดมากโดยเฉพาะ KH-31P Krypton จรวดความเร็วเหนือเสียง 3.5 มัคสำหรับทำลายเรดาร์และ KH-59 ที่ยิงได้ไกลและแม่นยำบทบาทภารกิจบทบาทของมันคือ Maritime Strike หรือการล่าทำลายกองเรือและ Long Range Interdiction การบินเจาะลึกเข้าไปในดินแดนข้าศึกด้วยพิสัยการบินระดับ 3,000 กิโลเมตรนี่คือเครื่องบินเชิงรุกที่น่ากลัวที่สุดที่อินโดนีเซียมีในปัจจุบันครับอันดับที่ 3 ความหวังเลือดมังกร KAI KF-21 โบราเม่เกาหลีใต้อินโดเข้าสู่ท็อป 3 กับเครื่องบินแห่งอนาคตลำดับแรก KF-21 โบราเม่
เครื่องบินยุค 4.5 ที่อินโดนีเซียร่วมทุน 20% เพื่อหวังการถ่ายทอดเทคโนโลยี รูปทรงออกแบบมาให้มีความเป็น stealth low observable คุณสมบัติเด่นแม้จะยังไม่ stealth 100% เพราะยังไม่มีช่องเก็บอาวุธภายในบล็อกหนึ่งแต่มันมาพร้อมเรดาร์ AESA และสมรรถนะที่เหนือกว่า F-16 ในทุกด้านบทบาทภารกิจอินโดนีเซียหวังให้ KF-21 เป็นม้างานยุคใหม่ Next Gen Workhorse ที่จะมาแทนที่ F-16 และ Hawk ในจำนวนมากๆเพื่อสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตัวเองแต่ติดปัญหาใหญ่คือเรื่องการเงินและการกักเทคโนโลยีจากสหรัฐครับอันดับที่ 2 ราชันผู้ไร้พันธนาการ Dassault Rafale F4 ฝรั่งเศสรองแชมป์อันดับ 2 คือของจริงที่จับต้องได้และกำลังจะมาถึง Rafale F4 สั่งซื้อรวดเดียว 42 ลำเป็นมาตรฐานล่าสุด F4 จากฝรั่งเศสคุณสมบัติเด่นคำนิยามคือ Omni Role หรือทำได้ทุกอย่างในลำเดียวที่เด็ดคือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Spectra ที่สามารถรบกวนและหักล้างสัญญาณเรดาร์ฆ่าศึกได้และจรวดมีเทียที่ยิงไกลและเร็วกว่าจรวดทุกชนิดในภูมิภาคอาเซียนบทบาทภารกิจราฟาลจะเป็นหัวหอก Spearhead ในการรบยุคใหม่เป็นเครื่องบินที่อินโดนีเซียไว้ใจได้ที่สุดเพราะไม่มีเงื่อนไขทางการเมืองบินได้ทุกที่ยิงได้ทุกอย่างโดยไม่ต้องขออนุญาตใครอันดับที่ 1 ม้ามืดล่องหน TAI คานตุรกีและอันดับที่ 1 คือความฝันสูงสุด The Ultimate Dream ที่อินโดนีเซียกำลังจ้องตาเป็นมันนั่นคือคานจากตุรกีนี่คือเครื่องบินยุคที่ 5 Fifth Gen แท้ๆที่ตุรกีพัฒนาขึ้นตัวเครื่องขนาดใหญ่เท่า F-22 Raptor คุณสมบัติเด่นสิ่งที่ทำให้มันเหนือกว่า KF-21 คือ Internal Weapon Bay หรือช่องเก็บอาวุธภายในลำตัวขนาดใหญ่ทำให้มันเป็น True Stealth ล่องหนสมบูรณ์แบบตั้งแต่วันแรกและตุรกีมีนโยบายพร้อมถ่ายทอดเทคโนโลยีให้พันธมิตรมุสลิมอย่างเต็มใจบทบาทภารกิจหา KF-21 คือม้างานคานคืออาวุธเชิงยุทธศาสตร์ Strategic Asset ครับบทบาทของมันคือ Deep Strike บินเจาะระบบป้องกันภัยทางอากาศที่หนาที่สุดเข้าไปทำลายจุดยุทธศาสตร์โดยที่ข้าศึกยังไม่รู้ตัวครับเอาละครับหลังจากเราดูสเปคแยกรายตัวไปแล้วผมอยากชวนทุกคนมาทำ Tactical Simulation หรือจำลองสถานการณ์ร่วมกันสมมุติว่าคุณคือนายพลผู้บัญชาการกองทัพอากาศอินโดนีเซียและคุณมีไพ่ครบทุกใบอยู่ในมือทั้ง F-16 ซูคอยราฟาลไปจนถึงคาอานคำถามคือคุณจะผสมผสานเครื่องบินต่างสัญชาติเหล่านี้ยังไงให้กลายเป็นเครือข่ายสังหารหรือคิวเว็บที่ไร้เทียมทานในมุมมองทางยุทธวิธีเราไม่ได้มองว่าความหลากหลายคือภาระแต่มันคือความปั่นป่วนของศัตรูครับเรามาลองจัดกระบวนทัพกันดู Phase 1 The Invisible Entry เปิดเกมด้วยความเงียบเมื่อสงครามเริ่มขึ้นคุณส่งคาอานออกไปเป็นด่านหน้าด้วยความเป็น Stealth เครื่องบินลำนี้จะทำหน้าที่เป็น Deep Strike Asset บินเจาะทะลุกำแพงเรดาร์ฆ่าศึกเข้าไปเงียบๆเพื่อเด็ดหัวดวงตาของศัตรูเช่นเครื่องบินแจ้งเตือนภัยหรือสถานีเรดาร์ภาคพื้นดินทำให้ศัตรูตาบอดตั้งแต่ยังไม่เริ่มยก Phase 2 The Wall of Dominance สร้างกำแพงอากาศเมื่อศัตรูตาบอดและสับสนคุณส่งราฟาล F4 ขึ้นไปคุมเชิงในระดับเพดานบินสูงใช้จรวดมีเทียสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นระยะ100กิโลเมตรใครหลุดเข้ามาในโซนนี้ร่วงหมดราฟาลจะทำหน้าที่เป็นเหมือนมินิ AWACS คอยสั่งการและแจกจ่ายเป้าหมายให้กับเครื่องลำอื่นผ่าน Data Link Phase 3 The Heavy Hammer ทุบด้วยค้อนหนักในขณะที่ราฟาลคุมอากาศอยู่ข้างบนข้างล่างคือเวทีของ Su-30 MK2 และ F-16 Block 52 ID ทำงานร่วมกัน F-16 จะใช้เรดาร์ที่ทำแผนที่ได้ละเอียดค้นหาเป้าหมายเรือรบหรือรถถังแล้วส่งพิกัดให้เพื่อน Su-30 ซึ่งแบกน้ำหนักได้เยอะจะทำหน้าที่เป็นรถบรรทุกระเบิดวิ่งเข้ามายิงจรวดค้า 31 หรือระเบิดหนักใส่เป้าหมายที่ F-16 ชี้เป้าไว้ Phase 4 The Guardian ผู้เฝ้าบ้านและถ้ามีศัตรูหลุดรอดแนวป้องกันเข้ามาได้คุณยังมี Su-27 และ T-50I คอยบินลาดตระเวนเป็นโกลี่เฝ้าฐานทัพและเมืองหลวงพร้อมเข้าดอกไฟระยะประชิดทันทีวิเคราะห์ความได้เปรียบเห็นภาพไหมครับศัตรูจะต้องปวดหัวขนาดไหนถ้าศัตรูเตรียมแจมเมอร์มากันเครื่องเรดาร์อเมริกาก็จะโดนเรดาร์รัสเซียตรวจจับถ้าศัตรูเตรียมรับมือแท็กติกส์แบบตะวันตกก็จะเจอลูกบ้าดีเดือดแบบตะวันออกถ้าศัตรูคิดจะรบระยะไกลก็เจอมีเทียของราฟาลถ้าศัตรูคิดจะเข้ามาวัดกันตัวต่อตัวก็เจอความคล่องตัวของซูคอย
นี่คือความน่ากลัวของ Hybrid Doctrine หรือหลักนิยมแบบผสมผสานอินโดนีเซียกำลังพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าในสนามรบยุคใหม่ไม่ได้วัดกันว่าใครมีเครื่องบินรุ่นเดียวที่ดีที่สุดแต่วัดกันที่ว่าใครสามารถนำจุดเด่นของเครื่องบินแต่ละรุ่นมาอุดจุดอ่อนของกันและกันได้สมบูรณ์แบบที่สุดและนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมสวนสัตว์ทางอากาศแห่งนี้ถึงเป็นน่านฟ้าที่ใครก็ไม่กล้าแหยมครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับถ้าคุณเป็นผู้บัญชาการทัพฟ้าคุณจะจัดทีมแบบไหนหรือคุณมีแผนการรบที่เด็ดกว่านี้ลองคอมเมนต์จัด Dream Team เครื่องบินรบในใจคุณมาแชร์กันข้างล่างครับถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาเข้มข้นในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ